กับพิมในช่องพิมใน Lydia's Good Shop นะคะวันนี้จะมาเทส Gucci ว่าไหนสโลว์ที่สุดในคอลเลคชันของเราอยากรู้มากตั้งนานแล้วนะคะก็เดี๋ยวไปเริ่มเลยอันแรกขอเลือกเป็นอูมามินะคะซาบะอูมามิ1 2 3เริ่ม 1.64 ต่อไปขอเลือกเป็นหมูนะคะ1 2 3เริ่มตาม1เอาใหม่นะคะ1 2 3เริ่ม 0.98 เองนะคะต่อไปขอเลือกโดนัทโดนัทน่าจะไม่ค่อยสโลว์เท่าไหร่นะ Who knows 1 2 0.35 เฮ้ยก็ถือว่าสโลว์นิดนึงนะต่อไปขอเลือกเป็นดูว่าเข้ายากมากต้องเข้ากล่องแต่เธอเนี่ยนางโดนัทต่อไปขอเลือกเป็นบานาเลยสุดที่รักเราชอบมากเลยนะเพราะมันสโลว์แล้วแถมนุ่มเนื้อเหมือน Cutie Creative เลยนะคะก็เดี๋ยวไปดูที่นะคะก็คือบันเลิฟ 2.35 นะคะตอนนี้นะคะแล้วอูมามิ 1.64 หมู 0.98 โดนัท 0.95 บานาเลิฟ 2.35 โดนัทคิตตี้ 0.21 แล้วก็สตรอเบอรี่เราทำไปแล้วนะเราลืมเปิดคลิปนะคะจะเป็น 3.15 แล้วก็แมงโก้ตัวสุดท้ายสโลว์ที่สุด 6.21 เดี๋ยวไปดูของแท็กเลยนะคะไปกันเลยตัวแรกจะเริ่มเป็นเป็ดก่อนนะคะ1 2 3เอาหยุดแล้ว 1.11 ก็ยังใช้ได้1.11 ต่อไปขอลินลาคุมะ1 2 3 ตรงนึงนะคะ1 2 0.26 นะคะต่อไปนะคะจะเป็น Lovely Sweet ค่ะบับคอน1.78 ก็ยังดีโอเคนะคะก็คือ 1.78 โอเคต่อไปขอเลือกเป็นมิลลี่นะคะมิลลี่เวลตัวผู้ชายชื่อบิลลี่นะคะมิลลี่หอมพีชเนี่ยตำหนิเซว่าตำหนิขึ้นหอมกว่าเดิมเลยค่ะโอเคขอโทษนะมิลลี่1 2อุ้ย1 2 3เริ่มสโลว์มากเลยนะ5.05อันนี้สโลว์ที่สุดแล้วนะสโลว์ที่สุดแล้วโอเคนะดีจังมากโอเคค่ะ5.05 นะคะต่อไปขอเลือกเป็นพีชไอบูใช่ไหมตัวสุดที่รักของเราชอบมากเลยอะพีชน่ารักมากรุ่นใหม่ด้วยนะคะแล้วแถมขึ้นตำหนิเร็วด้วยไอบูมนะขอโทษนะพีช1 2 3อย่าเพิ่ง1 2 3อย่าเอาเล็บจิกนะคะทุกคนเดี๋ยวมันพังตะกี้เราเพิ่งเอาเล็บจิกวิสโลอ่ะ
หยุด 10.40เฮ้ยมีรอยเล็บอ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวไปดูอันสุดท้าย ช่วยหยิบเอาถุง ตัวสุดท้ายค่ะ ก็เลยช่วยหยิบเอาถุงอ่ะ หนึ่ง น้ำพริกอ่ะ 2 3 เริ่ เริ่ ม ม ไปทางหน้าต่างคนหน้าไปซอย14คนหน้าเหรอเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวมาไปซอย14ไปกาบอลมั้งแล้วก็เลยหยิบเอาถุง 15.11เอาใบที่เสียบเอาใบที่เสียบ เคยอันที่ไม่สโลว์ที่สุดของเรานะคะ เป็นผู้แพ้ก็คือโดนัทคิตตี้ โดนัทคิตตี้เป็นคน โดนัทคิตตี้เป็นตัวที่แพ้ แล้วตัวที่ชนะก็คือเรนโบว์เค้กของชาวา อะไร สโลว์มาก ก็ขอบคุณที่ดูคลิปนี้อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย